สวัสดีครับน้องๆเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมาพี่เบนได้รับโอกาสดีมากในการที่ได้รับเชิญจากชมรมนักกฎหมายก่อสร้างให้ไปเป็นวิทยากรนะครับร่วมในงานสัมมนาเรื่องการก่อสร้างล่าช้าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเมื่อเราได้โอกาสในการรับเชิญครั้งนี้ก็รู้สึกมีความยินดีมากนะครับที่ได้รับเชิญไปแล้วก็ตอบตกลงในทันทีซึ่งในการสัมมนาครั้งนี้พี่เบนได้ใช้ประสบการณ์ในการเป็นนักบริหารงานก่อสร้างแล้วก็ประสบการณ์ในการควบคุมงานก่อสร้างมามากกว่า30 ปีนะครับพี่เบนก็จะเริ่มต้นด้วยสาเหตุปัญหาในโครงการก่อสร้างที่ส่งผลให้งานก่อสร้างล่าช้ารวมถึงเมื่อมีปัญหาแล้วก็มีความล่าช้าเกิดขึ้นมันส่งผลกระทบต่องานก่อสร้างอย่างไรปิดท้ายด้วยแนวทางในการแก้ไขปัญหางานก่อสร้างอยากให้น้องๆลองติดตามดูนะครับเพราะว่าได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้มากเลยจะได้นำประสบการณ์ที่พี่เป็นมาสอนในครั้งนี้นำไปใช้ประโยชน์ในการบริหารงานก่อสร้างแล้วก็แก้ไขปัญหาความล่าช้าที่เกิดขึ้นในงานก่อสร้างลองไปดูนะครับได้ความรู้ได้ประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้แน่นอนครับก่อนจะเข้าไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ช่างเบนนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีความรู้ดีๆเอามาสอนกับน้องๆเรื่อยๆครับประสบการณ์ตรงอีกเช่นเดียวกันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วทำให้งานก่อสร้างล่าช้าเนี่ยน่าจะมีกรณีศึกษาอยู่มากพอสมควรนะครับอาจจะยกสัก 1-2 กรณีเป็นตัวอย่างให้พวกเราครับแล้วก็มีวิธีการแก้ไขในกรณีนั้นอย่างไรบ้างในเรื่องการเทศนาครับวิธีที่สำคัญที่สุดที่เคยถูกสอนมาคือเราจะปลูกฝังวิธีคิดให้น้องๆหรือเพื่อนๆยังไงและให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะไปก้าวไปสู่วิชาชีพทางด้านกฎหมายหรือทางด้านวิศวกรรมเองนะฮะพี่เบนอยากเริ่มด้วยอย่างนี้ทุกอย่างมันต้องเริ่มด้วย why แล้วตามด้วย what แล้วตามด้วย how ทำไมเราต้องมาอบรมกันวันนี้นะครับเพราะอะไรเพราะเรื่องความล่าช้ามันส่งผลกระทบต่อผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างไม่งั้นเราไม่มานั่งคุยกันหรอกนะครับมันส่งผลยังไงก็คือในส่วนของผู้ว่าจ้างถ้าเราได้รับงานไม่ตรงตามเวลาที่เกิดจากงานล่าช้าสมมติพี่เบนทำท่าเรือมาให้บริษัทใหญ่ของประเทศไทยเลยท่าเรือเขาช้าไปวันหนึ่งเขาสูญเสีย15 ล้านมูลค่าโครงการมาแค่100 ล้านเองนะฮะแต่ว่า15 ล้านเนี่ยประมาณ 7-8 วันมันเท่ากับมูลค่าโครงการทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นเขาช้าวันเดียวไม่ได้แล้วเขาจองเรือไว้เป็นปีเรือมันจะเข้าเนี่ยมันเป็นปีนะฮะเพราะฉะนั้นในจุดนี้นะผู้ว่าจ้างเสียหายครับจากความล่าช้าเขาไม่ได้ต้องการค่าปรับหรอกค่าปรับมันนิดเดียวเองนะครับจากมูลค่างาน100 ล้านเขาจะได้เท่าไหร่กว่าจะได้15 ล้านที่เขาเสียไปวันหนึ่งเขาไม่ต้องการนะฮะอันที่2ผู้รับจ้างเกิดอะไรงานมันล่าช้าส่งมอบงานไม่ได้เราก็ไม่ได้เงินไหมrunning cost ที่เราเกิดขึ้นที่เราต้องจ้างวิศวกรเครื่องจักรเราก็ต้องอยู่เจ๊งฮะผู้รับเหมาทำงานแค่เดือนเดียวหรือ2 เดือนเนี่ยเป็นผู้รับเหมาขนาดกลางไม่ใช่ผู้รับเหมาขนาดใหญ่ก็เจ๊งแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือ why ทำไมอาจารย์ชำนาญทำไมอาจารย์ธวัชชัยอาจารย์กำพลถึงต้องจัดคอร์สนี้เพราะเราจะแก้ไขปัญหา why ทีนี้มา what พี่ช่างเบนเรียงตามลำดับอย่างนี้เลยก็คือตัว what เนี่ยสำหรับพี่เบนเนี่ยพี่เบนเอามาแชร์กันวันนี้คือ6 ข้อ6 ข้อคือ1นะครับสภาพคล่องของโครงการพี่เบนอยากใช้คำว่าเราในวันนี้พี่เบนจะไม่มีว่าเป็นผู้ว่าจ้างหรือผู้รับจ้างแต่เราเพราะเราตกลงกันแล้วที่จะทำงานให้สำเร็จในระยะเวลาด้วยงบประมาณด้วยคุณภาพเพราะฉะนั้นมันคือเรา2 คนต้องไปด้วยกันเหมือนเราแต่งงานกันแล้วต้องไปด้วยกันให้รอดตลอดรอดฝั่งนะครับเพราะฉะนั้นผู้ว่าจ้างมีหน้าที่อะไรถ้าเป็นราชการบางท่านเป็นราชการท่านต้องจัดงบประมาณให้ทันนะสิทธิของผู้ว่าจ้างก็ผู้รับจ้างก็เป็นสิทธิที่จะได้รับเงินนะครับซึ่งเราจะต้องตอบแทนสิทธิที่ผู้ว่าจ้างจะต้องได้ก็คืองานที่มีคุณภาพและตรงตามเวลาเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เงินจากผู้ว่าจ้างมาแล้วผู้รับจ้างมีหน้าที่2 อย่างครับคุณทำ cash flow ให้ดีทำทั้ง cash inflow แล้วก็ cash outflow เพราะถ้าคุณไม่ทำตั้งแต่แรกคุณวางแผนบริหารการเงินคุณไม่ดีคุณพังตั้งแต่แรกแล้วคุณคิดว่าคุณเป็นวิศวกรเจ๋งและออกไปเปิดบริษัทตัวเองคุณไม่รู้เรื่องหลังบ้านเรื่องนี้เลยคุณไม่รู้วิธีการทำ cash flow อย่าคิดออกไปทำครับพังไม่มีทางเลยความรู้ทางวิศวกรรมอย่างเดียวทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทำ cash inflow กับ cash outflow บาลานซ์ออกมาให้ดีหลังจากนั้นข้อที่2ของผู้รับจ้างการควบคุมต้นทุนทางวิศวกรรมครับท่านทำงานไปเดือนหนึ่ง
ท่านขนส่งหินท่านตอกเสาเข็มเกินบัดเจ็ตท่านพังตั้งแต่แรกของการทำงานแล้วนะครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่จะต้องทำร่วมกันก็คือถ้างานน่ะมันมีแอดวานซ์ท่านรีบขอแอดวานซ์ซะแอดวานซ์ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ช่วยประคองในงานก่อสร้าง แต่มีพี่ช่างเบนไปเป็นที่ปรึกษาให้หมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านหนึ่งเขาบอกเลยเงินแอดวานซ์ไม่พอหรอกครับพี่ช่างเบนสมมุติว่าจะเบิกเงินน่ะให้ได้เดือนละ20 ล้านพี่ช่างเบนต้องเอาเงินแอดวานซ์บวกกับ20 ล้านคูณ2 เดือนสมมุติว่าได้เงินแอดวานซ์มา20 ล้าน20 ล้านที่จะเบิกเดือนนี้ต้องคูณ2เพราะฉะนั้นพี่ช่างเบนต้องมีเงินหมุนเวียนอยู่60 ล้านเพราะอะไรเพราะพี่ช่างเบนต้องเอาเงินไปลงทุนไปจ่ายค่าแรงคนงานรายเดือนไม่ใช่ว่าเราเบิกเงิน20 ล้านแล้วเราไม่ได้ลงทุนเนี่ย20 ล้านอย่างดีงานก่อสร้างเดี๋ยวนี้กำไรแค่ 10% น่ะเพราะเราต้องลงทุน18 ล้านถึงจะได้เงิน20แล้วกว่าจะอนุมัติเงินน่ะเราเบิกเงินได้อีก28 ถึง 30 วันเราถึงจะได้เงินเพราะต้องสแปร์เงินไว้60 วันเพราะฉะนั้นมันเป็นเงินตัวที่สำคัญตัวแรกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นพี่เบนบอกวิธีแก้ไขปัญหาควบคู่กันไปแล้วนะว่าจะต้องเป็นยังไงนะครับอย่างที่สองคืออะไรอย่างที่สองเนี่ยคือแผนงานที่ unrealistic ก็คือการวางแผนงานที่ไม่ถูกต้องมีรีเสิร์ชจากมหาวิทยาลัยอเมริกาแห่งหนึ่งให้น้ำหนักตัวนี้ไว้เป็นข้อ2เลยไว้ที่ 31% ก็คือ1ในส่วนนี้นะครับพี่ช่างเป็นขอเรียกข้อ 2.1 แล้วกันคือ put the right man หรือหาคนที่ดีลงไปทำงานนี้ถ้าคุณเลือก PM ที่ไม่เก่งไม่เป็นงานทางด้านหน้างานกับหลังบ้านเลยคุณพังแต่แรกพี่เบนอยู่บริษัทเก่าของพี่เบนเนี่ยที่ทำงาน25 ปีเขาบอกเลยว่าคุณเจษดาถ้าไม่ไปคุมงานนี้กับมิสเตอร์อีกคนหนึ่งที่เป็นชาวต่างชาติได้งานนี้ถ้าคุณ2 คนไม่มาเซ็นว่าคุณทำผมก็ไม่ทำเพราะคุณ2 คนเก่งที่สุดแล้วคุณ2 คนต้องไปช่วยกันทำถ้าคุณ2 คนไม่เซ็นว่าจะไปทำไม่ต้องทำไม่ต้องประมูลนี่เป็นหลักคิดที่ดีฮะต้องเลือกคนที่ไปทำต้องรู้เรื่องเลยนะครับถ้าไม่รู้เรื่องพังตั้งแต่แรกในส่วนของการวางแผนงานเอาตาสีตาสาไปทำได้ไงเอารุ่นน้องจบมา3 ปีไปทำได้ไงมันต้องเอาคนที่มีประสบการณ์ข้อที่2เลยระวังให้ดีฮะงานที่มีกิจกรรมเยอะแล้วงานที่ข้องเกี่ยวกับคนเยอะพี่ช่างเบนจะยกตัวอย่างนะพี่ช่างเบนทำประตูระบายน้ำต้องทำคอฟเฟอร์แดมเพื่อกั้นน้ำผันน้ำนี่งานหนึ่งแล้วนะปวดหัวแล้วนะกั้นแม่น้ำครึ่งหนึ่งจะต้องกั้นยังไงอีกครึ่งหนึ่งจะผันยังไงอันที่2เมื่อกั้นเสร็จแล้วในบ่อก่อสร้างจะต้องทำให้มันแห้งต้องปั๊มน้ำออกปั๊มน้ำไปไหนและการก่อสร้างจะขนลงไปยังไงในกลางแม่น้ำนี่เรื่องที่2แล้วนะเรื่องที่3เรื่องอะไรพื้นที่เกษตรกรรมด้านนอกมี1หน้าแล้งกับ1หน้าน้ำคุณต้องไปประสานกับมวลชนรอบข้างยังไงที่จะให้มวลชนเขายังมีน้ำในหน้าแล้งต้องทดน้ำยังไงฝายมันที่มีอยู่ต้องทำยังไงเรื่องแค่เนี่ยคิดก็ปวดหัวแล้วนะเพราะฉะนั้นเรื่องที่สลับซับซ้อนอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิด realistic planning of the schedule คือมันวางแผนยากมากนะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าไปเก็บรวบรวมข้อมูลต้องไปทำความเข้าใจมันนะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้อันดับที่3คือ timeline ของการทำงานช่วงเริ่มต้นช่วง construction ช่วงก่อนส่งงานเนี่ยมีความสำคัญมากเลยต้องไปไล่องค์ประกอบพวกนี้ลงไปในแต่ละ timeline ของการทำงานทางด้านวิศวกรรมทางด้านการเงินเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคะแนนมันถึงประมาณ 31% เลยไงว่างานมันล่าช้ามันเพราะส่วนนี้ส่วนที่3นะครับที่จะทำให้เกิดความล่าช้าคือความล่าช้าจากการบริหารทรัพยากร 4M วิศวกรทุกคนเรียน management มา5 ตัวนะฮะ money management เมื่อกี้พี่เป็นพูดไปละข้อแรกอีก4 อันคือ math man machine methodology ขอเริ่มด้วยอันแรกก่อนเลย methodology น้องต้องไปคิดวิธีการทำงานที่ดีที่สุดใช้เงินน้อยที่สุดและเร็วที่สุดคุณมีความรู้ความสามารถที่จะคิดวิธีการนั้นไหมเข้าใจงานไหมถ้าไม่มีไปเลือกคนที่เป็นไปเลือกคนที่ใช่ไปเลือกทีมงานที่ดีมาช่วยกันทำ2คือเครื่องจักรน้องๆมีความเข้าใจเครื่องจักรไหมว่าเครื่องจักรชนิดเนี้ยรู้ไหมว่าเครื่องจักรแต่ละชนิดเนี่ยมันเหมาะสมกับแกรเดียนที่กี่องศาที่กี่เปอร์เซ็นต์ 1.5 4% การซ่อมบำรุงไม่เหมือนกันเลยไม่รู้เรื่องนี้ไม่รู้เรื่องการจัดการเครื่องจักรเรื่องนี้
ก็พังแล้วก็ล่าช้าแล้วอันที่3นะครับคือคนอย่างที่บอกไปแล้วก็คือจะต้องมีคนน่ะที่มีคุณภาพทีมงานที่มีคุณภาพแล้วก็ผู้รับเหมาที่มีคุณภาพนะครับเข้ามาทำงานอย่างที่4เรื่องแมททีเรียลนี่เป็น KPI 1 ตัวของงานวิศวกรรมเลยนะต้องรู้เลยว่าแมททีเรียลนั้นน่ะสเปคกำหนดยังไงส่วนผสมมิลเป็นยังไงนะครับการผลิตจะเป็นยังไงขนส่งเมื่อไหร่โรงงานเป็นยังไงแอปพูฟโรงงานเป็นยังไงขนส่งเข้ามาแล้วจะติดตั้งยังไงจะซ่อมบำรุงยังไงจะติดตั้งยังไงต้องรู้พวกนี้ที่พี่เบนถามอยู่นี่รู้กันไหมหลายๆคนก็รู้แต่อยากจัดลิ้นชักให้ไงนะครับว่าลิ้นชักพวกนี้ลองเอาไปทบทวนกันนะครับอย่างที่4นะครับที่จะทำให้เกิดปัญหานะครับก็คือข้อมูลการก่อสร้างไม่เพียงพอเมื่อกี้ท่านอาจารย์ณรงค์ท่านอาจารย์ทวชชัยพูดอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลมาเยอะเลยข้อมูลเบื้องต้นช่วงออกแบบสำคัญมากเลยผู้ออกแบบมีระยะเวลาจำกัดงานของรัฐบางทีต้องการจะเซตงบประมาณการออกแบบมันเพื่อเป็นการทำงบประมาณเข้าไปนะฮะแต่พอไปแล้วเนี่ยเนื่องจากเวลามันจำกัดมันเก็บข้อมูลทางด้านการเวรคืนได้เท่านั้นทำราคาได้เท่านี้อาจจะทำเมื่อ10 ปีก่อนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นพี่เบนเคยเจอโครงการหนึ่งไปเก็บข้อมูลแล้วเก็บมาได้ว่าต้องเวรคืน 2.5 ไร่อีก5 ปีประมูลงานรู้ไหมครับพี่ช่างเบนเข้าไปรังวัดจริงๆมันเวรคืน35 ไร่จาก 2.5 ไร่มันเป็น35 ไร่บันไดปลาโจรผันน้ำไปหมดเลยติดหมดเลยมันทำงานไม่ได้เลยไลท์ออฟเวย์กับทางกรมที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องน้ำก็เคลียร์ไม่ได้ไลท์ออฟเวย์พื้นที่ก่อสร้างเคลียร์ไม่ได้นะต้องหยุดงาน 4-5 เดือนกว่าจะกลับมาทำงานใหม่ได้นะครับเพราะในส่วนของตัวข้อมูลในการทำงานช่วง Pre-Construction ช่วงออกแบบนะช่วง Pre-Construction ต้องเก็บไปข้อมูลดินข้อมูลโทโปกราฟิกสภาพดินจะมีการคัดแอนด์ฟิลยังไงข้อมูลที่อยู่ใต้ดินนะฮะใต้ดินเนี่ยก็ต้องเช็ค Geologist ใช่ไหมฮะ Boring Log ว่าขุดออกไปแล้วไอ้ดินส่วนเนี้ยสมมุติมันเป็น SM เหมาะกับการถมแล้วก็ต้องเก็บไว้ตัวอื่นที่ไม่เหมาะสมเป็นลักษณะของซิลก็ต้องขนไปข้างนอกจะขนไปไหนต้องเก็บข้อมูลให้ได้ทั้งหมดไม่ใช่ขนออกไปหมดเลยแทนที่มันจะเซฟตังค์แล้วทำเป็นกำไรได้หายไปเลยดินมันใช้ได้ด้วยซ้ำเอาออกไปทำไมเสียค่าขนนะครับสุดท้ายในส่วนของข้อมูลในช่วงของตอนที่ส่งมอบงานแฮนด์โอเวอร์นี่สำคัญนะฮะมันจะส่งมอบงานไม่ได้เลยเพราะอะไรงานหลวงบางงานมันต้องส่งให้ท้องถิ่นพอต้องส่งให้ท้องถิ่นปุ๊บมันต้องมีการทำคู่มือต้องการเทรนให้คนในท้องถิ่นหรือไปทำให้โรงเรียนครูอาจารย์ตรงนั้นต้องมาเทรนกับเรายังไม่มีข้อมูลที่จะเทรนอะไรเลยยังไม่รู้เลยว่าเทศบาลเขาต้องการอะไรที่จะมารับงานจากโครงการตรงนั้นใครจะเป็นคนดูแลอาจจะเป็นป้อหลวงก็ได้อาจจะเป็นแก่เหมืองก็ได้แล้วเขามีความรู้เหรอเขาไม่ใช่วิศวกรเพราะฉะนั้นข้อมูลตัวนี้มันก็แฮนด์โอเวอร์ไม่ได้เพราะในสัญญามันระบุไว้ว่าต้องทำคู่มือต้องมีการฝึกอบรมต้องถ่ายทอดความรู้ให้ได้แต่ถ้าเกิดเขาเทศบาลส่วนนั้นหรือลูกค้าของคอนโดเนี่ยเขายังไม่รับมันเป็นประเด็นปัญหาทั้งนั้นเลยห้องนั้นเขาก็ยังไม่รับแย่เลยใครทำพวกพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็จะแก้ไขยังไงที่พี่เบนบอกคร่าวๆนะครับอย่างที่5นะครับอย่างที่5เรื่องของการออกแบบและการแก้ไขแบบอันเนี้ยอยากจะหรือเป็นเรื่องของดีไซน์เชนซึ่งจะไปสู่ VE หรือ VO เนี่ยสำคัญมากนะน้องๆลองไล่นะคนที่ออกแบบปุ๊บเนี่ยนะครับจะได้แบบมานะครับอาจจะเป็น for budgetary หรืออะไรก็ตามเพื่อการประมูลงานแต่เวลาเราประมูลงานได้แล้วเราก็ต้องมาทำ shop drawing เพื่อขออนุมัติเป็น construction drawing เพื่อให้ทำงานได้แต่ในส่วนของการออกแบบเนี่ยมันเก็บข้อมูลไว้10 ปีที่แล้วแล้วสภาพ10 ปีที่แล้วของแม่น้ำหนึ่งหรือชายหาดหนึ่งที่มันเป็นโค้งกัดของโค้งเกิดมันไม่เปลี่ยนเหรอถ้าใครอยู่กรมที่เกี่ยวกับทางน้ำจะรู้เลยว่ามันมีการสะสมของตะกอนปีหนึ่งเกือบ50 เซนแล้ว10 ปีมันเติมเต็มโค้งหรือเวิร์กนั้นไปแล้วหรือมันกัดเซาะไปแล้วถ้าเป็นกัดเซาะก็แย่เลยต้องมาทำท่าเรือที่ตอกเข็มเยอะขึ้นไหมเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นที่จะต้องมาดำเนินการเนี่ย
ก็จะต้องมาทำเรื่องของตัวคอมไบแบบปุ๊บคนออกแบบที่ออกแบบไว้คอมไบแบบในส่วนที่เป็นสตรัคเจอร์อาร์คิเทคงานระบบงานไฟฟ้างานประปาออกแบบมาแล้วไม่มีทางที่จะตรงกัน 100% ไม่มีงานไหนหรอกครับเพราะมันคนละคนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจัดส่วนหนึ่งให้ได้เลยก็คือคนที่จะดูแลงานนี้นะครับซึ่งพี่ช่างเบนเองที่เคยมีประสบการณ์เนี่ยบางคนก็บอกเอาวิศวกรที่มีความรู้ความสามารถพี่ช่างเบนเองใช้สถาปนิกนะที่เขาเคยทำงานก่อสร้างงานหนึ่งเนี่ยเราก็คิดว่าเราได้ประโยชน์จากเจ้าสถาปนิกคนนี้แล้วมาถึงพี่สแปนหนึ่งอ่ะทุกสแปนพอเอามารวมกันแล้วรวมกันเป็นระยะทั้งหมดอ่ะมันหายไป5 เมตรเลยพี่ผู้ออกแบบผิดเลยคือสมมุติว่าแต่ละสแปนมัน5แล้วมีทั้งหมด10สแปนมันต้องรวมกันได้50ใช่ไหมแต่ระยะที่มันเอามารวมกันทั้งหมดอ่ะเขาขีดค่อมไว้แค่45มันหายไป5 เมตรอ่ะรีวิวแบบใหม่หมดเลยฮะระยะออฟเซตที่ไปชิดกับเขตถนนเขตอาคารที่อยู่ข้างเคียงประตูทางเข้าผิดหมดเลยเจ้าหมอนี่ที่จ้างมาให้เป็นหัวหน้าคอมไบแบบพี่เป็นบอกเอ้ยเอ็งมาทำให้โครงการค่าล่าช้า6 เดือนแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอมันแก้ไขปัญหากับเจ้าของงานแล้วแจ้งให้เจ้าของงานรู้แล้วเรารีบแก้ไขแล้วรีบขออนุญาตแล้วปรากฏว่าเขาสามารถที่จะช่วยเป็นผู้ช่วยผู้บริหารทำงาน12 เดือนขยายเวลาอีก2 เดือน14 เดือนแล้วเสร็จ12 บวก 2 เดือนเลยในงานแทบไม่มีปัญหาในการก่อสร้างเลยเพราะเขาเคลียร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นจะมาสู่การแก้ไขปัญหาในส่วนของข้อสุดท้ายเมื่อกี้พูดควบคู่กันคือ หาคนที่สามารถคอมมูนิเคตได้กับทุกคนนะฮะเพราะคอมมูนิเคตเนี่ยหรือการติดต่อประสานงานให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันว่าสิทธิหน้าที่ของคุณคืออะไรสำคัญมากอย่างที่เรามาตรงเนี้ยสมมติว่าอยู่ๆพี่เบนมาพี่เบนเข้าใจผิดว่าตูนึกว่าตูเป็นพิธีกรอ่ะเราก็ไปถามพิธีกรครับประสบการณ์ในการก่อสร้างท่านเอาไปกันใหญ่เลยมันคือความเข้าใจผิดในสิทธิและหน้าที่ของคุณเองละคุณต้องรู้ว่าคุณมาในหน้าที่อะไรในวันนี้คุณทำหน้าที่อะไรในโครงการนะเพราะฉะนั้น 5-6 ข้อที่พี่เป็นแจ้งไปนะครับแล้วก็วิธีการก่อสร้างที่ได้พูดบอกมานะครับสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะโครงการทุกโครงการไม่มีงานไหนที่ไม่ล่าช้าและไม่เกิดปัญหาครับเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยแต่คิดรวบรวมข้อมูลให้เร็วส่งเรื่องให้ทันแก้ปัญหาให้ไวที่สุดก่อนมันจะบานปลายแล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้นี่คือข้อคิดและวิธีคิดของพี่ช่างเบนขอบคุณครับเป็นยังไงบ้างครับน้องๆในสิ่งที่พี่เบนได้สอนเนาะก็หวังว่าน้องๆจะได้ความรู้จากการที่พี่เบนสอนในการสัมมนาครั้งนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของพี่เบนด้วยสวัสดีครับ